ซียนั้นเนี่ยใช้อาวุธเคมีคอโรพิกรินกับกองกำลังยูเครนซึ่งเรื่องนี้ปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัสเซียของโฆษกทำเนียบรัสเซียนั้นเนี่ยครับบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อถูกคำถามเกี่ยวกับข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยบอกว่าอย่างที่เป็นมาโดยตลอดข้อกล่าวหาต่างๆลักษณะนี้ไร้หลักฐานและปราศจากข้อพิสูจน์ความจริงโดยสิ้นเชิงสหรัฐนั้นกล่าวหารัสเซียละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีขณะที่คลอโรฟิกรินนั้นเนี่ยเป็นสารมันเยิ้มที่รู้จักกันในฐานะสารทำลายระบบทางเดินหายใจซึ่งเคยถูกใช้อย่างกว้างขวางระหว่างสงครามโลกครั้งที่1ในรูปแบบของแก๊สน้ำตาศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อของสหรัฐเนี่ยให้คำจำกัดความว่ามันเป็นสารทำลายปอดที่สามารถก่อความระคายเคืองอย่างรุนแรงต่อผิวหนังดวงตาและระบบทางเดินหายใจขณะที่มันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามอย่างเจาะจงโดยองค์การห้ามอาวุธเคมีหน่วยงานที่บังคับใช้อนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเนี่ยระบุนะครับว่าการใช้สารเคมีลักษณะดังกล่าวไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวและบางทีมันอาจจะมีแรงผลักดันจากความปรารถนาของกองกำลังรัสเซียที่ต้องการขับไล่กองกำลังยูเครนออกจากฐานที่มั่นที่หนาแน่นต่างๆและบรรลุเป้าหมายรุกคืบทางยุทธวิธีในสมรภูมิรบรัสเซียเองนั้นลงนามและให้สัตยาบันรับรองอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีซึ่งการผลิตและใช้อาวุธเคมีเป็นสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายรัสเซียนั้นยังคงมุ่งมั่นในพันธสัญญาต่างๆของพวกเขาภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศนอกจากนี้ดมิตรีเปสคอฟยังพูดถึงมาตรการการคว่ำบาตรรอบใหม่ของสหรัฐหนึ่งในนั้นรวมถึงการกำหนดเล่นงานนิติบุคคลในจีนและประเทศอื่นๆที่ตะวันตกกล่าวหาว่าบริษัทเหล่านั้นให้ความช่วยเหลือปฏิบัติการรุกรานรัสเซียการรุกรานของรัสเซียต่อยูเครนโดยพวกเขาบอกว่ามันจะไม่ขัดขวางรัสเซียจากการกระชับความสัมพันธ์อันแนบแน่นยิ่งขึ้นกับพันธมิตรนอกตะวันตกสหรัฐนั้นกำลังเดินหน้าออกแรงกดดันประเทศต่างๆบริษัทและองค์กรต่างๆกำลังได้รับผลกระทบแต่มันไม่อาจก่อความวุ่นวายแก่การพัฒนาความสัมพันธ์ทวิภาคีกับประเทศเหล่านั้นมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดในกระทรวงการคลังสหรัฐเล็งเป้าหมายเล่นงานบริษัทและบุคคลต่างๆที่สหรัฐอเมริกาอ้างว่าให้การช่วยเหลือรัสเซียในการจัดหาส่วนประกอบสำคัญสำหรับอะไหล่สำหรับภาคกลาโหมของรัสเซียนั่นเองครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางการของสหรัฐอเมริกาอย่างแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเนี่ยมีการพูดคุยกับหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนประเด็นสำคัญก็คือทั้งเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็รวมไปถึงระบบ AI นะคะเพราะว่ามีการแลกเปลี่ยนมุมมองกันว่าจะมีการบริหารความเสี่ยงและก็ความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบ AI ให้ดีที่สุดอย่างไรรวมไปถึงหารือเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ด้วยสอดคล้องกันค่ะกับที่ล่าสุดนี้นายพอลดีนรองผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประจำสำนักควบคุมป้องปรามและก็เสถียรภาพอาวุธมีการแถลงข่าวว่ารัฐบาลของสหรัฐอเมริกาได้ให้คำมั่นอย่างชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดว่ามนุษย์เท่านั้นที่จะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดทั้งฝรั่งเศสอังกฤษก็มีการประกาศเจตนารมณ์แบบเดียวกันก็หวังว่าทางการจีนแล้วก็รัสเซียจะออกแถลงการในรูปแบบเดียวกันเพราะเขาเชื่อว่านี่จะเป็นบรรทัดฐานสำคัญในการแสดงความรับผิดชอบในบริบทของ P5 ก็หมายถึงประเทศสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติค่ะครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าที่จอร์เจียนั้นเกิดการจลาจลขึ้นมานะครับจนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยต้องใช้การยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ปืนฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุมการจลาจลของฝูงชนที่ออกมาประท้วงร่างกฎหมายที่คัดค้านเนี่ยครับมองว่ามุ่งเป้าไปที่เสรีภาพของสื่อผู้คนจำนวนมากเนี่ยครับในจอร์เจียนั้นออกมาบนท้องถนนนะครับโดยบริเวณหน้ารัฐสภาเพื่อที่จะประท้วงกฎหมายที่พวกเขามองว่าเป็นกฎหมายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรัสเซียขณะที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผ่านความเห็นชอบพิจารณาร่างกฎหมายตัวแทนต่างชาติในการพิจารณาวาระ2เมื่อวันที่1พฤษภาคมด้วยคะแนนเสียงเนี่ย83ต่อ23เสียงนะครับทางด้านเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมการยุโรปเนี่ยก็บอกว่าได้ติดตามเหตุการณ์ในจอร์เจียด้วยความกังวลอย่างยิ่งและบอกว่าชาวจอร์เจียนั้นต้องการอนาคตการเป็นยุโรปสำหรับประเทศของพวกตนจอร์เจียนั้นอยู่บนทางแยกซึ่งควรจะอยู่บนเส้นทางสู่ยุโรปโดยพรรครัฐบาลจอร์เจียต้องการให้มีการบังคับใช้กฎหมายภายในสิ้นเดือนนี้แต่นักวิจารณ์บอกว่าเป็นการใช้กฎหมายอำนาจเผด็จการกฎหมายที่ว่านั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือกฎหมายการที่เขาออกกฎหมายว่าถ้าองค์กรหรือว่า NGO ใดก็ตามเนี่ยรับเงินต่างชาติเกินกว่า 20% ของเงินทุนจากผู้บริจาคจากต่างประเทศนะนั่นหมายความว่าคือถ้าเงินทุนเนี่ยนะครับมันบริจาคมา100 บาทนะ20 บาทมาจากต่างชาติมาจากต่างชาติให้กับ NGO เขาจะมองว่า NGO เหล่านี้เนี่ยเป็นตัวแทนต่างชาติมาเคลื่อนไหวในประเทศนะฮะคือเขาพยายามที่จะไม่ให้ NGO นั้นเนี่ย
ไปรับเงินต่างชาติและมาป่วนประเทศ คือไม่อยากให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซง มา ด้วย แทรกแซงการเมืองภายในประเทศ มาแทรกแซงสถานการณ์ต่างๆในประเทศเขาก็เลยออกเป็นระเบียบเป็นกฎหมายที่จะมาบังคับใช้ แล้วจะประกาศใช้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนบางส่วน รวมถึงเนี่ยสหภาพยุโรปบอกไม่เห็นด้วยเลยนะที่จอร์เจียทำแบบนี้เนี่ยกำลังเป็นเผด็จการนะกำลังเป็นเผด็จการนะครับด้านพรรคฝ่ายค้านก็บอกว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากกฎหมายเผด็จการของรัสเซียเพื่อให้ปราบปรามผู้เห็นต่างนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็เลยมีการออกมาประท้วงนะครับแต่ว่ารัฐบาลนั้นก็มีการสลายการชุมนุมโดยการใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็ใช้ปืนฉีดน้ำเนี่ยนะครับแรงดันสูงเนี่ยครับฉีดใส่ฝูงชนเพื่อสลายการชุมนุมครับส่วนที่หมู่เกาะโซโลมอนนะคะนับตั้งแต่ผู้นำคนเก่าก็คือรัฐมนตรีมาดาเซสโซกาวาเร่เนี่ยปฏิเสธการรับเสนอชื่อที่จะเป็นผู้นำสมัยที่ 2 ติดต่อกันก็ทำให้มีการลงคะแนนเลือกผู้นำคนใหม่ค่ะโดยสภาแห่งชาติหมู่เกาะโซโลมอนมีมติเสียงข้างมาก35เสียงจาก50เสียงเลือกนายเยเรมีมาเลเน่คนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้มาดำรงตำแหน่งผู้นำคนใหม่ของหมู่เกาะโซโลมอนนะคะซึ่งผู้นำคนใหม่เนี่ยก็มีการประกาศทั้งให้คำมั่นว่าจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นรัฐบาลเอกภาพในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยค่ะครับในขณะที่ในส่วนของจีนนั้นเนี่ยนะฮะมีเรื่องที่น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับเป็นครั้งแรกที่นักวิจัยของจีนนั้นเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการทดลองปลูกข้าวในโรงเรือนในทะเลทรายที่เมืองโฮตันเขตปกครองตนเองซินเจียงฮุยกูทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนโดยใช้เวลา2 เดือนตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนะฮะคุณผู้ชมทางด้านหวังเซ็นนักวิจัยเนี่ยนะครับรายนี้เนี่ยเขามีการทดลองปลูกข้าวแบบเร่งรัดใช้เวลา15 วันในการเพาะเมล็ดนะครับและปลูกต้นกล้าซึ่งมีวงจรการเติบโตเนี่ย60 วันขณะที่การปลูกข้าวปกติต้องใช้เวลาประมาณเนี่ย120 วันถึง150 วันนะครับเทคนิคการปลูกข้าวแบบเร่งรัดนี้เนี่ยมีการคิดค้นกันขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้วิธีการทำให้ข้าวนั้นเนี่ยเติบโตสั้นลงครึ่งหนึ่งทีเดียวโดยนักวิจัยนั้นประสบความสำเร็จในการลดวงจรการเติบโตของข้าวลงครึ่งหนึ่งในโรงเรือนที่มณฑลเสฉวนหลังจากใช้การวิจัยนานกว่า5 ปีเขาบอกด้วยว่าระบบโรงเรือนนั้นเนี่ยทำให้สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมทั้งอุณหภูมิความชื้นแสงคาร์บอนไดออกไซด์และสารอาหารแต่การก่อสร้างโรงเรือนนั้นมีต้นทุนการก่อสร้างและการใช้พลังงานที่ค่อนข้างสูงจึงทำให้นักวิจัยนั้นเนี่ยต้องการใช้โรงเรือนในทะเลทรายนะครับเพราะจะมีแสงและความร้อนที่เหมาะสมต่อการปลูกข้าวอย่างมากนอกจากนี้นักวิจัยกำลังศึกษาเทคโนโลยีการปลูกถั่วเหลืองข้าวโพดข้าวสาลีฝ้ายผักกาดและก็ถั่วอัลฟาแบบเร่งรัดในโรงเรือนในทะเลทรายที่เมืองโฮตันด้วยนะคือบอกว่าถ้าทำในตามปกติโรงเรือนปกติต้นทุนสูงก็พาไปทำไว้ในทะเลทรายเลยมีแสงตลอดเวลาปลูกข้าวแค่60 วันก็เก็บเกี่ยวได้ครับคุณผู้ชมครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ